เศรษฐีชราคนหนึ่งมีลูกชายเพียงคนเดียวและเขาก็รักลูกชายมากเขาตั้งใจว่าจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับลูกชายแต่เนื่องจากว่าเขามีเงินทองและทรัพย์สินมากมายที่หามาได้ด้วยความยากลำบากจึงตั้งใจว่านอกจากจะยกทรัพย์สินให้กับลูกชายแล้วยังจะช่วยลูกชายหาคู่ชีวิตอีกด้วยลูกเอ๋ยทรัพย์สินทั้งหมดที่พ่อมีนี้พ่อจะยกให้แก่เจ้าทั้งหมดแต่พ่อก็อยากให้เจ้ามีผู้หญิงที่ดีมาเป็นคู่ชีวิตจะได้ช่วยกันบริหารทรัพย์สินเจ้าเห็นด้วยกับพ่อไหมฉันไม่มีปัญหาหรอกจ้ะพ่อเพราะฉันก็ไม่เคยชอบพอกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนอีกอย่างฉันเชื่อว่าพ่อมีสายตาที่แหลมคมกว่าฉันคงจะเลือกผู้หญิงที่ดีให้กับฉันได้แน่นอนจ้ะลูกชายรู้สึกเห็นชอบกับการที่พ่อจะเลือกลูกสะใภ้ให้เขาไม่ขัดข้องที่จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อเลือกเพราะเขาก็เชื่อว่ากว่าที่พ่อจะประสบความสำเร็จทำมาค้าขายรุ่งเรืองจนมีทรัพย์สินมากมายอย่างทุกวันนี้ย่อมเป็นเพราะพ่อของเขามีความฉลาดและมีสายตาที่แหลมคมคาดการเรื่องต่างๆได้อย่างแม่นยำดีถ้าอย่างนั้นพ่อก็จะเริ่มเสาะหาผู้หญิงดีๆมาเป็นสะใภ้และมาเป็นเมียของเจ้าหลังจากวันที่ได้คุยกับลูกชายเศรษฐีก็ได้ให้คนไปป่าประกาศว่าจะรับสมัครหญิงสาวที่มีหน้าตางดงามและมีปัญญาล้ำเลิศมาเป็นลูกสะใภ้หากใครคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดก็ให้มาสมัครกันได้เลยหลังจากเป่าประกาศออกไปก็มีหญิงสาวมากมายมาสมัครเศรษฐีกับลูกชายต่างมาช่วยกันคัดเลือกหญิงสาวเหล่านั้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนักเพราะบางคนมีหน้าตาสวยหยาดฟ้ามาดินทว่ากลับไม่มีความรู้เลยสักนิดบางคนก็ไม่รู้หนังสือเอาแต่แต่งตัวสวยไปวันๆบางคนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนใจในทรัพย์สมบัติของเศรษฐียังออกนอกหน้าชนิดที่ว่าขนาดนั่งพูดคุยกันอยู่ก็เอาแต่สอดสายตามองไปที่ข้าวของเครื่องประดับสวยงามและมีราคาแพงภายในบ้านของเศรษฐีตลอดเวลาการคัดเลือกว่าที่สะใภ้ดำเนินไปหลายวันจนกระทั่งลูกชายของเศรษฐีเกิดถูกใจกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีหน้าตาที่ไม่สวยมากแต่ก็หมดจดเกลี้ยงเกลาเวลาที่มองแล้วให้ความรู้สึกสบายตาสบายใจเพราะเธอมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนหญิงสาวพูดจาฉะฉานน่าฟังรู้หนังสือและชอบอ่านหนังสือต่างๆที่ประเทืองปัญญาฉันชอบคนนี้จ้ะพ่อลูกชายเอ่ยกระซิบกับผู้เป็นพ่อพ่อพิจารณาดูแล้วก็คิดว่านางน่าจะเหมาะกับลูกและเหมาะที่จะมาช่วยลูกดูแลจัดการทรัพย์สมบัติต่อไปในภายหน้าถ้าลูกชอบนางพ่อก็จะประกาศให้นางเป็นว่าที่เจ้าสาวของลูกเศรษฐีเองก็คิดตรงกันกับลูกชายเมื่อเศรษฐีและลูกชายมีความคิดตรงกันเขาจึงให้คนใช้ไปแจ้งข่าวนี้กับหญิงสาวทั้งยังบอกให้หญิงสาวคนอื่นๆกลับบ้านไปได้เพราะได้เลือกว่าที่ลูกสะใภ้เอาไว้แล้วและหญิงสาวแต่ละคนก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าทุกคนได้ของที่ระลึกติดตัวกลับบ้านไปกันครบทุกคนจึงทำให้ไม่มีหญิงสาวคนไหนโกรธเคืองที่ไม่ผ่านด่านทดสอบคัดเลือกให้เป็นสะใภ้ของเศรษฐีเมื่อตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกหญิงคนไหนมาเป็นลูกสะใภ้เศรษฐีก็ให้คนงานในบ้านจัดเตรียมห้องหับให้ว่าที่สะใภ้ได้พักผ่อนและรอเวลาที่จะจัดเตรียมงานแต่งให้ยิ่งใหญ่และกระเริกไม่น้อยหน้าใครการเตรียมงานนั้นใช้เวลาหลายวันเพราะระดับเศรษฐีใหญ่แล้วจะจัดงานแต่งให้ลูกชายคนเดียวทั้งทีจะน้อยหน้าใครไม่ได้หญิงสาวที่กำลังจะได้เป็นสะใภ้ของเศรษฐีได้เห็นคนงานในบ้านวุ่นวายเดินเข้าเดินออกไปมาบางก็ขนข้าวของที่เศรษฐีซื้อมาให้สำหรับใช้ในงานแต่งเรียกว่าคนงานในบ้านมีเป็น10 คนแต่ละคนก็ไม่มีใครมือว่างกันเลย
ต่างคนต่างช่วยกันเตรียมงานกันเป็นที่วุ่นวายไปหมดเมื่อเศรษฐีเห็นว่าที่สะใภ้ออกไปดูคนงานจัดเตรียมงานแต่งก็รู้สึกได้ว่าหญิงสาวต้องคิดว่าตนเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเป็นแน่ที่จะได้เป็นเจ้าสาวในงานแต่งงานที่โด่งดังและยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองนี้ค่ำคืนนั้นเศรษฐีจึงเรียกลูกชายและว่าที่สะใภ้มาพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างลูกรักของพ่องานที่พ่อเตรียมให้เจ้าทั้งสองยิ่งใหญ่อลังการดีไหมเศรษฐีพูดไปก็ยืดอกไปด้วยความภาคภูมิใจในความมั่งมีของตนฝ่ายลูกชายแม้จะเป็นลูกเศรษฐีคาบช้อนเงินช้อนทองมาตั้งแต่เกิดแต่พอมาเห็นว่าพ่อเตรียมงานที่ยิ่งใหญ่อลังการจนเกินตัวก็เริ่มรู้สึกอึดอัดหญิงสาวเห็นใบหน้าอันแสนอึดอัดของว่าที่สามีแล้วก็เข้าใจดีแล้วเจ้าล่ะว่ายังไงดีใจไหมที่พ่อจะจัดงานให้เจ้าอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ว่าใครที่ได้มาร่วมงานแต่งของเจ้าทั้งสองคนจะต้องเอาไปเล่าลือกันแน่ๆว่าเจ้าโชคดีที่เป็นลูกของพ่อเจ้ารู้ไหมว่าเงินทองที่พ่อใช้เพื่อแต่งเจ้าเข้ามาเป็นสะใภ้เป็นจำนวนเงินเท่าใดเศรษฐีเอ่ยถามสะใภ้ประหนึ่งว่าโอ้อวดทว่านางกลับตอบเขาไปตรงๆก็คงจะมีค่าราวๆอาหารอร่อยๆสักมื้อหนึ่งนะจ๊ะพ่ออะไรนะพ่อเตรียมงานใหญ่โตขนาดนี้เจ้ายังมาว่าพ่อใช้เงินเท่าค่าอาหารมื้อเดียวเท่านั้นเองหรือใช่จ้ะพ่อใช้เงินเท่านั้นเมื่อเศรษฐีได้ฟังก็โกรธมากนาทีนั้นเขาจึงตัดสินใจทันทีว่าจะไม่ยอมรับนางมาเป็นสะใภ้อย่างเด็ดขาดเพราะเขารู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากที่โดนสะใภ้หยามกันถึงเพียงนี้เศรษฐีโมโหในวาจาของว่าที่สะใภ้และตัดสินใจว่าจะพานางกลับไปส่งคืนให้แก่ผู้เป็นพ่อและแม่และจะไม่ยอมร่วมวงวานกับนางเป็นอันขาดเพราะขนาดยังไม่ได้เป็นสะใภ้นางยังดูถูกเขาถึงเพียงนี้ต่อไปหากนางมาอยู่ร่วมบ้านด้วยนางอาจจะไม่เห็นหัวเขาและไม่เกรงใจเขาอีกก็เป็นได้วันรุ่งขึ้นเศรษฐีออกอุบายว่าจะพานางกลับไปบ้านเพื่อส่งข่าวให้พ่อกับแม่ของนางมาร่วมงานด้วยและได้เอ่ยปากชวนลูกชายให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่ว่าจะไม่มีใครคอรหาและเมื่อไปถึงบ้านของหญิงสาวแล้วจะได้บอกยกเลิกงานวิวาห์ครั้งนี้กับพ่อและแม่ของนางไปตรงๆทั้งสามออกเดินทางโดยวัวเทียมเกวียนและมีคนรับใช้ตามไปด้วยคอยหาอาหารมื้อกลางวันให้กินเมื่อเริ่มออกเดินทางไปเกวียนก็ต้องหยุดลงกลางทางเพราะสวนเข้ากับขบวนแห่ศพที่มีคนร่วมเดินทางมามากมายหลายสิบคนแต่ละคนมีหน้าตาดูเศร้าหมองบ้างก็ร้องไห้โศกเศร้าเหลือพรรณนาเมื่อขบวนศพผ่านมาใกล้ๆหญิงสาวก็เอ่ยถามออกไปนั่นตายคนเดียวหรือตายหลายคนจ๊ะเศรษฐีได้ฟังก็นึกโมโหและดูถูกเธอเพราะเห็นอยู่ว่ามีโลงศพแค่โลงเดียวเท่านั้นที่ชาวบ้านช่วยกันแห่ไปแต่หญิงสาวกลับบอกว่ามีคนตายหลายคนฉันตัดสินใจถูกแล้วที่จะส่งนางคืนพ่อกับแม่ของนางเศรษฐีคิดในใจว่าตนเองตัดสินใจอย่างไม่ผิดพลาดเมื่อเกวียนของเศรษฐีออกเดินทางต่อก็มีทุ่งนาเหลืองอารามอยู่สองข้างทางเพราะมีข้าวกำลังสุกชูช่อสวยสวยงามและชาวนาก็เริ่มลงมือเกี่ยวข้าวไปแล้วบางส่วนหญิงสาวพูดทักทายกับชาวนาแล้วเอ่ยถามออกไปนั่นเกี่ยวข้าวของปีนี้หรือปีที่แล้วจ๊ะลุงป้าเศรษฐีเกิดความโมโหหนักที่หญิงสาวเอ่ยถามไปเช่นนั้นเพราะมันเป็นคำถามของคนโง่ชัดๆใครที่ไหนจะเกี่ยวข้าวของปีที่แล้วข้าวที่กำลังเกี่ยวอยู่ในนาก็ต้องเป็นข้าวของปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัยนางช่างโง่เขลาเสียจริงๆเศรษฐีนึกต่อว่าในใจ
และรู้สึกชิงชังในความโง่เขลาของหญิงสาวเป็นอย่างมากเขาแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบเธอแม้เธอจะเอ่ยถามไถ่ด้วยความห่วงใยว่ากระหายน้ำหรือหิวอาหารหรือไม่แต่เขาก็ไม่ตอบแสดงให้เห็นว่าไม่อยากเสวนากับเธอตรงข้ามกับฝ่ายลูกชายที่พูดคุยกับเธออย่างเป็นปกติแบ่งปันน้ำดื่มและของว่างระหว่างทางให้แก่กันกระทั่งพักกินข้าวกลางวันและออกเดินทางต่อจนใกล้จะถึงหมู่บ้านที่หญิงสาวอยู่เศรษฐีก็ทนไม่ไหวจึงเอ่ยปากถามถึงเรื่องโง่เง่าที่เธอทำมาตลอดทั้งวันก่อนรวมถึงวันนี้ด้วยฉันขอถามเธอเถอะนะว่าที่เธอตอบคำถามฉันในวันก่อนและก็ถามชาวบ้านในวันนี้มันหมายความว่ายังไงเธอไม่คิดว่าพูดออกมาแบบนั้นจะเป็นเรื่องโง่เง่าหรือไม่นี่จ้ะพ่อฉันก็พูดไปตามที่ฉันคิดและเธอคิดอะไรของเธอถึงได้พูดออกไปแบบนั้นเศรษฐียิ่งสงสัยหนักถ้าเรื่องที่ฉันบอกพ่อไปว่ามูลค่าการจัดงานแต่งของฉันกับลูกชายของพ่อเทียบเท่ากับอาหารอร่อยๆ1 มื้อนั่นก็เพราะว่าความสุขของคนเรานั้นจะมีอะไรไปมากกว่าการได้กินอาหารอย่างอิ่มอร่อยได้นอนพักผ่อนในบ้านที่ปลอดภัยการที่พ่อทุ่มเงินไปมากมายขนาดนั้นไม่ใช่ความสุขของลูกชายพ่อหรอกจ้ะแต่ทำไปเพื่อจะโอ้อวดความมั่งมีของตนเองและวันนั้นที่พ่อถามเขาก็มีสีหน้าอึดอัดแสดงให้เห็นชัดว่าเขาไม่อยากให้พ่อต้องเสียเงินมากมายเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแบบนั้นจริงไหมจ๊ะหญิงสาวตอบคำถามเศรษฐีก่อนจะหันมามองหน้าว่าที่สามีชายหนุ่มยิ้มออกมาทันทีที่เธอมองเขาออกและเข้าใจในสิ่งที่เขาคิดแม้เพียงแค่เขาทำหน้าตาอึดอัดใจเล็กน้อยเธอก็มองเขาออกแล้วว่ากำลังรู้สึกเช่นไรแล้วเรื่องที่เธอพูดถึงขบวนแห่ศพนั้นเล่าก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือว่าตายแค่คนเดียวทำไมถึงยังไปถามอีกว่าตายกี่คนที่ฉันถามแบบนั้นก็เพราะอยากรู้ว่าคนตายนั้นเป็นใครและในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเป็นคนอย่างไรยังไงล่ะจ๊ะพ่อถ้าคนตายเป็นคนธรรมดาไม่ได้ทำดีเพื่อคนอื่นเลยยามตายไปก็ย่อมไม่มีใครโหยให้อาลัยอาวรณ์แก่เขาตรงกันข้ามหากตอนยังมีชีวิตอยู่เขาเป็นคนดีทำเพื่อคนอื่นรู้สึกเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อตายไปคนก็ย่อมเสียดายร้องไห้อาวรณ์เหมือนจะขาดใจตายไปกับเขาด้วยเมื่อนางอธิบายปรากฏว่าเศรษฐีถึงกับอึ้งไปและไม่คิดว่าหญิงสาวจะเป็นคนที่มีความคิดเฉียบแหลมถึงเพียงนี้แต่เพื่อให้เขามั่นใจว่าเธอเป็นคนฉลาดจริงๆเขาจึงได้เอ่ยถามเรื่องนาข้าวแล้วเรื่องนาข้าวเล่าที่เธอถามว่าเกี่ยวข้าวของปีที่แล้วหรือปีนี้ทำไมเธอถึงถามไปอย่างนั้นอ๋อที่ฉันถามไปอย่างนั้นน่ะก็เพราะว่าโดยมากแล้วชาวนามักจะไปกู้หนี้ยืมสินเท่าแก่มาเพื่อเป็นทุนเพาะปลูกก่อนเมื่อเกี่ยวข้าวก็ต้องเอาเงินไปชดใช้หนี้สินที่ตัวเองไปกู้ยืมมาก่อนหน้านี้ก็เท่ากับว่าข้าวที่ปลูกอยู่ในนานั้นปีนี้ก็ไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรแก่เขาเลยนอกจากต้องเอาเงินไปใช้หนี้เก่าเศรษฐีและลูกชายถึงกับอึ้งตะลึงงันไปเลยทีเดียวที่ได้ฟังความคิดอันแสนแยบคายของหญิงสาวโอ้เจ้าจึงเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดเสียจริงเชียวถ้าอย่างนั้นเจ้าคงรู้สินะว่าพ่อพาเจ้ามาบ้านเพื่ออะไรเศรษฐีอย่างเชิงถามว่านางรู้ทันเขาหรือไม่หญิงสาวส่งยิ้มมาและพยักหน้าให้เป็นการบอกว่าเธอรู้ว่าเขาจะทำอะไรรู้จ้ะพ่อจะพาฉันมาส่งบ้านเพราะคิดว่าฉันโง่พูดจาไม่รู้ความใช่ไหมจ๊ะใช่ที่แรกพ่อคิดแบบนั้น
ฝ่ายลูกชายได้ฟังก็ตกใจอ้าวพ่อทำไมพ่อทำแบบนั้นเล่าไม่ถามฉันสักคำฉันชอบนางมากเลยนะพ่อจะมายกนางคืนให้กับพ่อแม่ของนางไม่ได้ลูกชายโวยวายออกมาทันทีพ่อผิดเองลูกเอ๋ยที่คิดน้อยไปและมองคนที่เจ้าชอบแบบผิวเผินไม่ได้มองนางให้ลึกซึ้งแต่ในเมื่อเราเดินทางมาจนจะถึงบ้านของนางอยู่แล้วพ่อว่าเราก็รับพ่อกับแม่ของนางไปอยู่กับเราเสียเลยดีไหมลูกบ้านเราก็กว้างขวางใหญ่โตให้พ่อแม่นางไปอยู่ด้วยนางก็คงจะมีความสุขใช่ไหมเศรษฐีอธิบายยืดยาวให้ลูกชายฟังก่อนจะหันมาถามหญิงสาวในตอนท้ายฉันขอบคุณพ่อมากจ้ะที่ปราณีฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อต่างหากต้องขอโทษที่มองลูกแค่ภายนอกแล้วตัดสินใจว่าลูกโง่แต่พอได้ฟังลูกอธิบายแล้วกลายเป็นว่าพ่อเองที่โง่ยกโทษให้พ่อด้วยนะเศรษฐีเอ่ยขอโทษหญิงสาวไม่เป็นไรจ้ะพ่อฉันไม่เคยคิดโกรธเคืองพ่อเลยหญิงสาวเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มและเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงบ้านของหญิงสาวเศรษฐีก็ได้เอ่ยเชื้อเชิญให้พ่อและแม่ของเธอไปร่วมงานแต่งด้วยกันและให้ไปอยู่ด้วยกันที่คฤหาสน์ของเศรษฐีเสียเลยถือเป็นของขวัญให้กับว่าที่สะใภ้ด้วยนับตั้งแต่นั้นหญิงสาวและลูกชายของเศรษฐีก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันและช่วยกันทำการค้าขายบริหารทรัพย์สินเงินทองของเศรษฐีให้งอกเงยขึ้นอีกมากมายด้วยความฉลาดเฉลียวเจ้าปัญญาของลูกสะใภ้นั่นเอง